เป็นแบบครับต้องเข้าต้องมีหากันเลยใครไปว่าจะก่อนกันบินตะวันชงดันโยครับทำเลยแล้วไปเลยมาคุยเดี๋ยวตอนการเซ็นก็ยังจะช่วยผมมาสนุกเย็นมาได้เดินจ้างก็ตอนจ้างก็ลองตัวกันจุ๊บได้เลยไม่จับตีจับอะไรนะน้องมีโยนอะไรได้ไหมไปไปนี่เขาอยู่ว่าเว้ยเขาการเว้ยไอ้หมอหมอว่าไอ้นี่ผมไม่ได้งงไอ้
trong si kẻ cháu trẻ trong bàn đấy bây giờ là tiền mang si đây đi tập bài hai